เตรียมพบกับการป้ายยากับกล้องบันทึกหน้าหลังที่ไม่ใช่เพียงแค่กล้องบันทึกหน้าหลังทั่วไปเพราะเขาคือกล้องบันทึกหน้าหลังที่มาพร้อมกับระบบ AI จะช่วยให้คุณขับขี่รถได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นยังไม่นับรวมกับฟีเจอร์ที่คุณสามารถเชื่อมต่อระบบ 4G ใส่ซิมการ์ดแล้วเช็คดูไฟล์จากระยะไกลรวมถึงฟีเจอร์มากมายไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการรถโดนชนการโดนกีดการโดนบุคคลผู้ต้องสงสัยมาทำอันตรายต่อรถยนต์ของคุณและแน่นอนเขาใช้ระบบ AI ในการประมวลผลกล้องบันทึกหน้าหลัง70 ไมล์ A810 อันนี้เป็นกล้องที่บันทึกแบบ 4K HDRคมชัดมุมมองกว้างถึง150องศานอกจากมุมมองที่กว้างแล้วนั้นตัวนี้มันมาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆนะครับมากมายไม่ว่าจะเป็น ADAS ที่เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยในการให้เราขับขี่สะดวกสบายมากขึ้นตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อเพิ่มฮาร์ดแวร์คิดที่รองรับระบบ 4G ซึ่ง 4G ตรงนี้นั้นสามารถแจ้งเตือนเราผ่านแอปมือถือได้ในหลายๆโหมดไม่ว่าจะเป็นการจอดแล้วก็มีใครมาชนหรือมีคนแล้วต้องมองเนี่ยตัว AI จะจับพฤติกรรมของคนรอบข้างในรถที่จอดอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาคิดว่าอาจจะเกิดเหตุไม่ดีจะแจ้งเตือนไปยังมือถือของเราเฮ้ยเป็นไงล้ำไหมครับใครที่ใจร้อนนะไปกดซื้อช่องทางต่างๆบน Shopee Lazada หรือว่าที่ช็อป70 ไมล์หรือว่าหน้า Facebook Fanpage 70 ไมล์ได้เลยนะคะจริงๆเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 6,000 จนถึง 9,000 กว่าบาทนะส่วนใครที่อยากเห็นผลการทดสอบการทำงานอยากดูว่าตัวไฟล์นั้นหน้าตาคมชัดขนาดไหนมาลุยกันอันดับแรกต้องบอกเลยว่าความเทพของเจ้า A810 ก็คือตัวกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ตัวล่าสุด Starvis 2 IMX 678 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี70 ไมล์ Color Vivid Plus Solution ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของคุณภาพของฟุตเทจในแง่ของความสมดุลในการเปิดรับแสงมีความถูกต้องของสีมากขึ้นนะครับว่าจะย้อนแสงเข้าที่มืดออกที่ร่มเจอรถสวนมาแล้วมีไฟตัดหน้ารถเราก็สามารถเก็บภาพคู่กรณีเก็บทะเบียนได้อย่างชัดเจนเมื่อพูดถึง HDR ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับสบายใจหายห่วงจากในภาพเพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่าภาพนั้นคมชัดเห็นรายละเอียดได้ดีขนาดไหนไม่ต้องบรรยายเยอะดูภาพกันไปยาวๆไม่ว่าจะเอาฟุตเทจที่ดึงออกจาก SD card มาซูมเข้ามาครอปมาดูทะเบียนมาดูรายละเอียดอื่นๆนั้นก็สามารถทำได้หายห่วงเพราะว่าเนื้อไฟล์เราได้เป็น 4K มานอกจากนี้มันยังพ่วงด้วยระบบอัจฉริยะอย่าง ADAS คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงซึ่งจะช่วยเตือนเราในการขับรถออกนอกเลนป้องกันการหลับในป้องกันการขับแล้วเหม่อบางคนกดโทรศัพท์ขับแล้วมันบางทีมันพืดพัดแล้วออกนอกเลนไปบ้างตัวกล้องจะเตือนเราการออกนอกเลนยังไม่นับรวมกับที่รถติดแล้วนั่งไถฟีดปุ๊บเนี่ยคันหน้าไปเราไม่ได้มองคันหลังบีบแต่ไล่ขายขี้หน้าอันนี้ตัวกล้องบอกเลยครับว่ามีรถข้างหน้าเคลื่อนที่ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่เราจะได้เงยหน้าออกมาแล้วก็ขับรถต่อไป Motion detected อย่างไรก็ตามขอย้ำว่าการทำกิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากการขับขี่ในขณะที่คุณควบคุมรถอยู่นั้นอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อคุณและเพื่อนร่วมทางได้ยังไม่พอเขายังช่วยเตือนเราเวลามีคนเดินอยู่ข้างถนนให้เราเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นระมัดระวังคนเดินถนนบางจังหวะที่ผมเจอนักมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าก็เตือนเช่นเดียวกันโปรดระมัดระวังผู้ขับขี่เรียกว่าทำให้ชีวิตเราปลอดภัยมากขึ้นกับการติดกล้องหน้าหลังระบบ AI ที่ทำให้รถของคุณล้ำสมัยมากขึ้นกับเงินไม่ถึง 10,000 บาทโปรดระมัดระวังผู้ขับขี่โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ก็ดีนะเมื่อกี้เราก็ไม่ทันได้มองเดี๋ยวมองหลุมไม่รู้ข้างหน้าไปอีกดีเนาะนอกจากนี้ยังมีระบบ GPS ที่สามารถคำนวณความเร็วและก็ Location Latitude ของเราได้รวมไปถึงคำนวณความเร็วและพื้นที่ในระหว่างยานพาหนะของคุณเพื่อป้องกันการชนกับรถคันหน้าได้ด้วยเพราะเขามี Built-in GPS ที่สามารถระบุตำแหน่งติดตามเส้นทางการเคลื่อนไหวของรถเราได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วซึ่งตรงนี้ก็จะต้องโยงไปถึงการต่อฮาร์ดแวร์คิดที่รองรับการทำงานของ 4G คือจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก1ชุดตัวนี้1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 บาทแล้วเอาซิม 4G ใส่เข้าไปตรงนี้พ่วงนะครับเชื่อมไปกับตัว70 ไมล์ A810 และจากนั้นเนี่ยเราสามารถแทร็กรถของเราได้ออนไลน์นะครับผ่านแอป70 ไมล์ที่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็
ลงทะเบียนแพรเครื่องเราเนี่ยมือถือของเราเนี่ยกับตัว70ใหม่ที่หน้ารถของเรารวมไปถึง Smart Parking Guardian ที่จะมี AI มาคอยจับการเคลื่อนไหวที่กระทำต่อรอบรถเราแล้วคำนวณว่าอันเนี้ยอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อรถเราเช่นเราไปจอดตามห้างหรือไปจอดที่ไหนไกลๆแล้วเราไม่อยู่ที่รถเวลาเกิดอุบัติเหตุมีใครมาชนเราจะมีการจับการเคลื่อนไหวแล้วจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนมาในแอปมือถือว่ารถเราโดนชนหรือว่ารถเราเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้รวมไปถึงเกิดมีใครมาเดินด้อมมองมาเดินส่องรถเรามามองมาแบบมาทำร้ายรถเรามากงมากรีดรถเราอย่างเงี้ยมันถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้วก็ส่ง notification มาเตือนบนมือถือของเราผ่านแอปพลิเคชัน70ไมล์เช่นเดียวกันด้วยก็ปลอดภัยในการใช้งานรถยนต์ของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบคุณภาพไฟล์จากหลายๆสภาพแสงนั้นต้องบอกเลยว่าทำงานได้ดีมากๆแม้จะเป็นการติดตั้งภายในรถยนต์ที่ติดฟิล์ม80รอบคันบานหน้า 50% แต่เรายังสามารถเห็นรายละเอียดเห็นดีเทลต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมก็ต้องบอกว่า70ไมล์ A810 ต้องบันทึกหน้าหลังแบบ 4K HDR พร้อมกับตัวฮาร์ดแวร์คิดที่รองรับ 4G นั้นผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับคือถ้าเกิดคุณเป็นรถที่แบบไม่ได้มีฟังก์ชันแบบเยอะๆพวกเลนแท็กกิ้งบายสปอร์ตนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอาการติดชุดนี้เข้าไปเนี่ยเต็มเซ็ตเต็มข้อเลยนะไม่ถึง 10,000 บาทเนี่ยคุณจะได้ฟังก์ชันครบเลยคุณขับออกนอกเลนก็เตือนการออกนอกเลนคุณจอดติดไฟแดงข้างหน้าไฟเขียวขับรถไปแล้วเราไม่รู้ตัวก็เตือนตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่รถบางคันมีเรดาร์เวลาเราจี้กันได้มากๆเขาจะเตือนเราไม่มีแต่เราติด70ไมล์ A810 เราจะได้ฟังก์ชันนั้นมาด้วยนะฮะคำเตือนรถข้างหน้ายังไม่นับรวมกับแอปมือถือที่สามารถเช็ค GPS รถฉันจอดไปไหนวะเปิดดูโลเคชั่นของรถเราผ่านแอป70ไมล์บนมือถือได้นอกจากนี้ในแอป70ไมล์เองก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดคลิปจากตัวกล้องลงมาสู่มือถือของคุณพร้อมทั้งเปิดฟังก์ชันที่แสดงความเร็วของรถคันข้างๆรวมถึงความเร็วของรถเราเป็นแบบกราฟิกสวยงามด้วยทีนี้เวลามีอุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์ที่ผิดพลาดต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ยืนยันความถูกต้องหรือว่าความผิดของคู่กรณีได้อย่างชัดเจนก็เรียกว่าเป็นกล้อง AI ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ไฟล์เฟอร์ที่ได้ออกมานั้นคุณภาพสูงจัดไปเลยอย่าให้เสียนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทั้ง Lazada ทั้ง Shopee Facebook Fanpage ของ70 Mile Thailand รวมไปถึงลิงก์ Google Map ที่พาไปยัง70 Mile Store ตรงรามอินทราเพื่อนๆสามารถกดซื้อหรือว่าโทรนัดคิวไปติดตั้งได้เลยหรือกด Shopee ก็ได้อันนี้สุดแท้แต่เพื่อนๆจะสะดวกครับก็เป็นว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็หวังว่าคงจะป้ายยาสำเร็จนะครับสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาป้ายยาเราจะมาหลอกเพื่อนๆอีกฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่ยัดไปก่อนแล้วครับสวัสดีบาย